สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม War Robot กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งครั้งนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาของสายฟรีแล้วก็มือใหม่ด้วยนะครับเป็น EP ที่เท่าไหร่เนี่ยเป็น EP ที่3แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เป็น EP ต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ทำไปแล้วประมาณ2 EP เนาะถ้าเกิดผมจำผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะถ้าไม่3ก็4แต่น่าคิดว่าน่าจะเป็น3นี่ครับคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงการอัปเกรดนะครับหุ่นยนต์และปืนซึ่งเป็นปัญหาต่อเนื่องมาตลอดเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็สายฟรีด้วยเพราะว่าปืนนั้นมันก็มีหลายกระบอกใช่ไหมหุ่นยนต์ก็มีหลายตัวไม่ใช่ปืนมีหลายกระบอกสิปืนเองก็มีหลายชนิดนะครับหุ่นยนต์ก็มีหลายตัวทำให้ได้หลายคนนั้นนะครับไม่สามารถที่จะตัดสินใจครับว่าเราจะใช้ตัวไหนดีเราจะใช้ปืนตัวไหนดีหุ่นตัวไหนดีและจะอัปเกรดมันอย่างไรนะครับเพราะว่าทรัพยากรของสายฟรีนั้นค่อนข้างหายากนะครับแล้วก็จำนวนเนี่ยจะน้อยหน่อยเพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับเราจะมาสรุปนะครับว่าในปัจจุบันนี้เป็นแนวความคิดนะทุกคนเป็นแนวความคิดให้กับเพื่อนๆโดยที่ผมเอาประสบการณ์การเล่นนะครับทั้งหมดที่มีเนี่ยเอามาพูดให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆและคิดว่าต้องมีประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับก่อนที่จะเราไปรับชมข้อมูลกันนั้นนะครับผมขอบอกนิดนึงว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนจะเติมดีเจมก็อย่าลืมครับใส่โค้ด RUNGCH นะครับลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปเลือกทรัพยากรสำหรับคนเติมน้อยเติมมากได้เหมือนกันนะครับส่วนคนที่จะทัก Facebook มาเติมกับผมก็จะได้ส่วนลด 3% นะทุกคนนะครับก็ยังมีส่วนลด 3% ให้อยู่จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับเพราะมีเพื่อนๆขอเข้ามาว่าให้ต่ออายุโปรโมชั่นหน่อยนะครับถึงจะลดแค่ 3% แต่มันก็สำหรับคนที่เติมเยอะๆเนี่ยมันก็มีมูลค่าที่น่าสนใจนะสำหรับส่วนลดตรงนี้เรามาต่อกันเลยครับสำหรับการอัปเกรดปืนนะครับผมจะเน้นเรื่องการอัปเกรดนะครับเน้นเรื่องการอัปเกรดปืนและหุ่นยนต์นะครับส่วนการหาทรัพยากรนั้นเดี๋ยวจะว่าเอาไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเราต้องเท้าความกันก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นใหม่และเป็นสายฟรีด้วยเนี่ยการหาทรัพยากรเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าจะได้น้อยนะครับเราจะอัปเกรดปืนยังไงหุ่นยนต์ยังไงนะครับเพื่อให้พาเราไปอยู่แรงสูงแล้วก็ ID ก็เติบโตเราจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับหุ่นยนต์นะครับผมในเกมเนี่ยผมต้องบอกตามตรงเลยว่ามีความสำคัญทั้งหมดนะครับหุ่นยนต์ที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยมีความสำคัญมากๆเพราะมันสามารถเอาไปแก้ทางหุ่นตัวอื่นได้เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยก็คือหุ่นยนต์นะครับมีความสำคัญทุกตัวเก็บเอาไว้ใช้นอกจากมันจะต่างแรงกันมากเกินไปแต่สำหรับสายฟรีแล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เล่นใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องหุ่นยนต์เรื่องปืนเลยนะครับเพราะว่าตอนเล่นใหม่ๆเนี่ยคุณเริ่มต้นอาจจะเจอกับบอทและเจอผู้เล่นที่ยังไม่เก่งนะครับจนกว่าจะไปลีกโกหรือลีกเอ็กเพิร์ดอะไรประมาณนี้นะครับลีกไดมอนด์ลีกเอ็กเพิร์ดหรือว่าลีกโกเนี่ยจะเริ่มเจอคนเก่งๆแล้วเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ๆให้เพื่อนๆเก็บทรัพยากรให้เหนียวแน่นเลยนะครับทรัพยากรก็หมายถึงเนี่ยครับสิ่งพวกนี้เก็บไว้ให้เหนียวเลยนะไม่จำเป็นที่จะใช้ก็ไม่ต้องใช้นะครับใช้หุ่นพื้นฐานนะครับที่ได้มาก่อนแต่ถ้ายังไม่มีจริงๆเนี่ยนะครับก็ให้ซื้อหุ่นในราคาที่ไม่แพงมาใช้นะครับก็จะไปได้ไกลนะครับเนี่ยเพื่อนๆเลือกซื้อได้เลยนะครับหุ่นที่ไม่แพงนะครับเมื่อก่อนผมใช้ตัวนี้นะเนี่ยเมื่อก่อนผมใช้ตัวนี้นะครับในการไต่แรงปัจจุบันนี้นะครับยังมีหุ่นอีกมากมายนะครับที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆไต่แรงได้นะครับก็สามารถซื้อเจ้าลีโอมาใช้หรือว่าหุ่นเนี่ยย่อมเยาพวกนี้ได้หมดเลยนะครับราคาย่อมเยาเนี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วเล่นใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวเกมแจกของเยอะมากไม่ต้องกังวลส่วนเรื่องปืนครับไปดูกันสักหน่อยนะครับส่วนเรื่องปืนนะครับผมก็สามารถนะครับใช้ปืนเป็นระยะไกลไว้ก่อนทุกคนเล่นใหม่ๆนะครับเน้นเป็นปืนกลนี่แหละเนี่ยปืนกลธรรมดาเนี่ยทุกคนเล่นได้ยาวๆนะครับอัปเกรดไม่แพงด้วยนะครับอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆไต่ระดับตามแรงไม่จำเป็นจะต้องมีหุ่นใหม่ในช่วงแรกๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเล่นไปสักเลเวลสูงๆนะครับเขาเรียกว่าเปิดฟังก์ชันของเกมครบแล้วเนี่ยค่อยหาหุ่นยนต์ใหม่แล้วก็ปืนใหม่เข้ามาเสริมนะครับเพราะฉะนั้นเก็บทรัพยากรให้เหนียวแน่นเลยเรามาดูในส่วนของที่เพื่อนๆจะได้ในอนาคตนะครับเล่นได้ไม่นานเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เข้ากิจกรรมนะครับต่างๆพวกนี้นะครับกิจกรรมต่างๆพวกนี้มีให้ตลอดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเก็บนะครับสะสมได้นะครับ
เพื่อนำบัตรไปแลกในกิจกรรมแล้วก็ยังมีกิจกรรมในการแจกด้วยซึ่งมันมีให้นะครับต่อให้เลเวลยังไม่สูงเนี่ยมันก็มีนะครับเนี่ยอย่างตรงเนี้ยมันก็มีให้นะครับนะตามเลเวลของเพื่อนๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่าคุณจะไม่มีหุ่นเล่นหรือจะไม่มีปืนเล่นแรกๆนะครับศึกษาระบบให้ดีเก็บทรัพยากรให้เหนียวแน่นเรามาเข้าเรื่องกันต่ออีกสักหน่อยครับก็คือเรื่องการอัปเกรดหุ่นเมื่อเพื่อนๆมีหุ่นที่ต้องการแล้วหรือหุ่นที่ดีผมจะพูดแบบนี้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างถ้าเพื่อนๆเริ่มต้นด้วยหุ่นสมมุติว่า เพื่อนๆเริ่มต้นด้วยหุ่นสักตัวหนึ่ง ขออภัยฮะเริ่มต้นด้วยหุ่นสักตัวหนึ่งนะครับเป็นเจ้าโลกิแล้วกันเพื่อนๆอัพหุ่นนะครับนะอัพหุ่นเนี่ยให้นำนะครับให้อัพหุ่นเนี่ยใช้ประมาณว่าให้พอเล่นไหวเช่นอัพเกรดหุ่นไปถึงเลเวล5ก็พอนะครับนะแล้วก็อัพปืนให้เป็นเลเวล7นะครับอัพปืนต่างๆเนี่ยให้เป็นเลเวล7ให้ปืนนำหุ่นนะครับ2 ถึง 3เลเวลอยู่เสมอแล้วก็เล่นไปจนกว่าเราจะยิงคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับเล่นไปจนกว่าเราจะทำอะไรอันตรายคู่ต่อสู้ไม่ได้หรือรู้สึกว่าตึงมือเราค่อยอัพเพิ่มนะครับการทำแบบนี้เนี่ยเพื่อจะให้เพื่อนๆไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรนะครับในการอัพแล้วก็ยังมีโอกาสรอหุ่นใหม่ๆด้วยสายฟรีเริ่มต้นใหม่นะครับให้เน้นไปที่ระบบกุญแจครับผมระบบกุญแจก็คือการสุ่มตรงนี้นั่นเองครับตลาดมืดนะครับให้เน้นไปที่การสุ่มตลาดมืดนะครับเราก็จะได้หุ่นดีๆอย่างน้อยๆอาจจะฟุกได้หุ่นดีปืนดีถึงจะได้ของไม่ดีแต่อย่าลืมว่าเราเล่นใหม่นะครับเรายังไม่มีของใช้ไงเราจำเป็นต้องเน้นกุญแจครับเราจะเน้นกุญแจไปตลอดเลยนะสำหรับมือใหม่แล้วก็สายฟรีนะครับการอัพหุ่นผมบอกแล้วนะอัพให้ประมาณเลเวล5เลเวล6นะครับถ้าหุ่นตัวนั้นเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะเล่นหรือเปล่าจนกว่าจะได้เล่นหุ่นใหม่นั่นเองนะครับนะก็ค่อยอัพปืนอัพหุ่นตามขึ้นไปนะครับเพราะปัจจุบันนี้การอัพหุ่นอัพปืนเป็นมาร์ค2ง่ายนะทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าการอัพหุ่นอัพปืนเนี่ยเป็นมาร์ค2เนี่ยง่ายนะครับง่ายมากๆนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับและสิ่งที่ตามมาเลยก็คือในการอัปเกรดนะครับเพื่อนๆก็จะเจอเวลาทุกคนเราจะติดเวลาในการอัปเกรดครับนะยกตัวอย่างตัวนี้ครับตอนนี้อยู่ในช่วงลดราคาเดี๋ยวจะคุยให้ทีอีกเรื่องลดราคาถ้าอัปเกรดปกติจะติดเวลานะครับเราจะติดเวลานานมากนะครับถ้าเป็นหุ่นเลเวลสูงขึ้นมาแล้วนะครับเราจะติดเวลานานมากยกตัวอย่างเช่นจระเข้นะครับเนี่ยเราจะติดเวลาอันนี้ลดนะครับลดคูณ2มันก็เลยเวลาน้อยแต่ถ้าปกติเนี่ยติดเวลาเป็นวันนะครับเห็นไหมเขาเขียนไว้ว่า1วันนะครับจะติดเวลาเยอะมากนะครับนะและหลายคนสายฟรีและหลายคนเนี่ยอาจจะใจร้อนอาจจะใช้ทองในการเร่งนะครับอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราอัปเกรดไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับผมอัปเกรดตรงนี้ไปมันลดราคาพอดีอัพไปนะครับถ้าอยากให้เสร็จเร็วเราต้องใช้ทองในการเร่งเพราะฉะนั้นเพื่อนๆผมมีข้อแนะนำเลยนะครับการอัปเกรดนั้นจะมีในส่วนลดทั้งหมด2แบบนั่นก็คือการใช้ทองเร่งแบบนี้นะครับการใช้ทองเร่งแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะมันก็จะข้ามช่วงเวลาไปได้เลยนะครับกับการดูโฆษณานะครับนะกับการดูโฆษณานะครับมันมี2แบบนะครับกับการดูโฆษณาทำให้ดูอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่คือการดูโฆษณาขวามือให้เพื่อนๆดูโฆษณานะครับเร่งเวลาแทนใช้ทองนะครับนะให้ใช้ดูโฆษณาแทนการใช้ทองนะครับเวลาที่มีการลดราคาอย่าพยายามใช้ทองครับทองนั้นหายากกว่าเงินนะในเกมนะครับทองมันหายากกว่านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเก็บทองได้เยอะแล้วอยากเร่งเวลาจริงๆให้อัปเกรดตอนที่มีการลดเวลาครับผมลดเวลาก็คือตรงเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคูณ2ลดเวลานะครับนะเข้าใจนะครับถ้าอยากใช้ทองจริงๆให้ใช้ตอนมันลดเวลาครับจะทำให้เราใช้ทองน้อยแต่ถ้าเราต้องการใช้เงินนะครับก็ให้อัปเกรดตอนที่มันมีการลด 40% อะไรแบบนี้เพื่อจะได้อัปเกรดถูกนี่แบบนี้นะครับโอเคนะเข้าใจกันแล้วนะครับทั้งหุ่นทั้งปืนเลยนะครับนะรอตอนลดราคาแล้วก็ตัดสินใจดูว่าเพื่อนๆมีทรัพยากรอะไรเยอะนะครับก็จะทำให้นะครับเพื่อนๆใช้ได้อย่างคุ้มค่า
แล้วหุ่นสามารถอัพเล่นได้หมดนะครับเพื่อนๆไปเลือกหุ่นอีกทีตอนนู่นเลยก็ได้ครับเลเวล23 24 20ขึ้นไปนู่นน่ะค่อยไปคัดหุ่นหรือว่าไปดูหุ่นที่มันดีๆค่อยเอาดูกันตอนนั้นก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับถ้าเพื่อนๆที่เป็นสายเติมก็ไปเริ่มเติมมาตอนเลเวล30ก็ยังทันนะทุกคนนะครับไม่ต้องรีบเติมนะครับไปเติมเอาเลเวล30ค่อยๆเติมไปทีละเล็กทีละน้อยก็จะทำให้เพื่อนๆเล่นได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองเรามาดูในส่วนของทรัพยากรกันบ้างหลายๆคนเล่นใหม่นะครับความรู้สึกเนี่ยมันจะติดอยู่ที่เราจะอัพหุ่นตัวไหนดีปืนตัวไหนดีทรัพยากรเนี่ยอันไหนควรจะเก็บไม่ควรเก็บคิดง่ายๆเลยนะครับผมมีแนวคิดนิดนึงครับอันไหนที่ได้ยากอันนั้นควรเก็บไว้อย่างเหนียวแน่นครับปัจจุบันนี้ทองกับเงินนะครับไล่ความสำคัญเลยเงินเล่นบ่อยๆก็หาได้ง่ายทองจะตามมาครับนะทองจะเป็นอะไรที่หาง่ายตามมาเพราะว่าตัวเกมมีการแจกอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเงินกับทองเป็นอะไรที่สำคัญค่อนข้างจะน้อยที่สุดในเกมแต่ก็มีความสำคัญและใช้เยอะในอนาคตผมบอกเลยนะครับใช้เยอะนะใช้เยอะนะครับเพราะว่าทองนั้นใช้อัพนักบินด้วยนะครับนักบินก็ต้องใช้ทองในการอัพข้ามขั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการเร่งเวลานะครับชิ้นส่วนต่างๆอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยใช้ทองในการเร่งเวลาทั้งนั้นเลยนะครับนะก็อาจจะเป็นแนวคิดนะครับย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆที่ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะอัพหุ่นตัวไหนปืนแบบไหนบอกเลยว่าเล่นใหม่ๆไม่ต้องกังวลครับอัพได้ทุกตัวที่เราชอบลองได้เลยฮะเพราะว่าเงินทองยังหาง่ายอยู่นะครับแต่อย่าอัพเยอะนะครับอย่าอัพเยอะนะครับแล้วก็ข้อมูลหุ่นต่างๆก็ยังมีนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันในช่องด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะเดี๋ยวยกตัวอย่างหุ่นสักหน่อยแล้วกันนะว่าหุ่นตัวไหนนะครับที่น่าสนใจสำหรับมือใหม่จริงๆแล้วมันก็นะครับผมขอดูในนี้แล้วกันนะเพื่อจะได้มีหุ่นหลากหลายให้เห็นชัดๆนะครับถ้าเพื่อนๆได้มาเนี่ยควรจะมีหุ่นให้ครบทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสายซัพพอร์ตสายวิ่งจุดนะครับสายสไนเปอร์นะครับผมอะไรพวกนี้ได้มาก็เก็บเอาไว้นะครับนะพอเก็บทองแล้วหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยอยากจะใช้ทองซื้อก็สามารถซื้อได้นะครับในตลาดเนาะก็ลองนำมาใช้เล่นกันนะครับไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะครับนะมันไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดว่าเฮ้ยเล่นมือใหม่แล้วจะอยู่ไม่ได้เรื่องนี้ไม่จริงนะครับนะเรื่องนี้ไม่จริงอย่างแน่นอนครับถ้าเป็นมือใหม่สายฟรีที่ขยันเล่นแล้วด้วยทรัพยากรคุณอาจจะขาดแค่บางอย่างนะครับอาจจะขาดเช่นตัวเหรียญอัพโดรนนะครับเหรียญอัพความเชี่ยวชาญเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต้องรอกันหน่อยผมถึงบอกว่าต้องเลือกหุ่นเมื่อถึงตอนที่สมควรจะเลือกนะครับเราก็เน้นตัวนั้นไปนะครับแล้วก็ชิปโดรนนะครับก็อาจจะขาดแคลนนะครับแล้วก็การอัปเกรดนักบินก็อาจจะล่าช้าแน่นอนครับเราเป็นสายฟรีเนาะไม่ได้สายเติมของที่แจกในเกมนะครับอาจจะดูน้อยครับนะอาจจะดูน้อยแต่ถ้าเพื่อนๆทำครบบ่อยๆเข้าระยะเวลานานไปเข้าเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีเยอะอย่างแน่นอนนะครับผมมี ID สายฟรีอยู่เผอิญว่าผมไม่ได้สลับให้ดูนะได้หุ่นใหม่มีทรัพยากรในการอัปเกรดนะครับได้แน่นอนฮะระยะเวลานะครับในการเล่นเกมนี้อันนี้ก็สำคัญเป็นตัวคือหลายคนใจร้อนไงเกมนี้เป็นการเล่นเก็บเวลนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเสียเวลาหน่อยนะครับนะเนี่ยมีของแจกเยอะแยะนะครับให้กดดูโฆษณาฟรีเนี่ยนะครับค่อนข้างดีเลยทำให้ครบนะครับนะนี่ก็คือทั้งหมดของแนวคิดในการอัพหุ่นอัพปืนนะครับถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ส่วนใหญ่ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับเพื่อที่จะให้ความรู้แล้วก็แนวคิดนะครับผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องข้อมูลมากนักแต่ก็ใช้จากประสบการณ์จริงเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับถ้าผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยสำหรับคลิปนี้เนี่ยคงต้องลาไปก่อนแล้วไม่ได้เล่นสนุกให้ดูครับเพราะว่าเป็นคลิปข้อมูลเนาะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม